คุณผู้ชมครับยังเป็นที่สงสัยและนำมาซึ่งการถกเถียงกันในแวดวงมาเฟียว่าแท้ที่จริงแล้วคุณหนูแทนคุณเนี่ยเขาบ้าจริงหรือเปล่าขนาดคุณคินน้องชายแท้ๆของเขายังสงสัยและมองว่าเฮ้ยการถูกลักพาตัวไปตอนเด็กมันจะทำให้คุณหนูแทนคุณเปลี่ยนไปได้มากขนาดนี้เลยเหรอคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับประเด็นนี้ครับมาแสดงความเห็นใต้คลิปคิดว่าคุณหนูแทนคุณบ้าไหมครับซึ่งผู้ชมกว่า200คนนะครับที่ YouTube ช่อง Indie on Air ที่มาร่วมกันทำโพลเนี่ยเสียงส่วนใหญ่ครับ 93% มองว่าคุณหนูแทนคุณเนี่ยแกล้งบ้าและมีเพียง 7% ที่มองว่าคุณหนูแทนคุณเนี่ยบ้าจริงๆครับคุณผู้ชมเห็นตรงหรือว่าเห็นต่างจากโพลนี้ก็มาแสดงความคิดเห็นและเปลี่ยนคุยกันนะครับมาวิเคราะห์ร่วมกันส่วนตัวดินเนี่ยจากที่รู้จักคุณหนูแทนคุณตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอเขานะที่บ่อปลาครับมาจนถึงตอนล่าสุดเนี่ยดินอยู่ในกลุ่ม 93% ครับมองว่าคุณหนูแทนคุณเขาแกล้งบ้าเพราะมีหลายจุดที่ก็ชวนและรู้สึกว่าคุณหนูแทนคุณเนี่ยมีความคิดวิเคราะห์แยกแยะได้มากกว่าจะใช้คำว่าบ้าครับสวัสดีครับต้อนรับชมเข้าสู่ช่วงดูซีรีส์วายกับดินที่ YouTube ช่อง Indie on Air และ TikTok ช่องพัชรประพลนี่เป็นการวิเคราะห์เจาะลึกซีรีส์วายนะครับและดินชวนติดตาม Kin Porsche The Series ทางช่องวัน31และ iQIYI ไปด้วยกันจุดที่ดินนะครับคือถ้าบอกว่าบ้าเนี่ยดินก็จะนึกถึงบ้าในระดับที่ไม่รู้ความเสียสติไปเลยแต่ว่าคุณหนูแทนคุณเนี่ยรู้สึกว่าเขาคิดวิเคราะห์แยกแยะอย่างที่บอกครับแต่ก็ต้องยอมรับว่าถ้าเกิดเทียบกับคนในตระกูลเนี่ยหรือว่าบอดี้การ์ดอะไรนะครับเขาก็มีความมากกว่าคนปกติทั่วไปจริงๆครับแต่ว่าน่าจะยังไม่ถึงกับใช้คำว่าแบบเขาเป็นบ้ากับรู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเขาเป็นแบบนี้อยู่แล้วหรือเปล่าหรือว่าอาจจะแกล้งบ้าครับมาดูจุดก่อนจุดแรกเนี่ยเป็นจุดที่ตอนที่คุณคิมนะน้องชายคนสุดท้ายเลยนะครับเข้าไปสืบแหละเรื่องราวภายในตระกูลหลักอาจจะไปหาแบบข้อมูลนะแล้วก็เจอพ่อเขาก่อนคือตอนนั้นที่ล่าสุดที่ไปเจอคือเจอสมุดโน้ตเนาะแล้วตอนที่กำลังออกมาเจอคุณหนูแทนคุณเขาให้อาหารปลาอยู่ที่บ่อปลาคาร์ฟคุณหนูแทนคุณก็ทักทายถามไถ่นะว่าแบบรอบนี้มาเยี่ยมหรือมาสืบแล้วได้เรื่องอะไรไปบ้างหรือเปล่าล่ะนะมีการถามไถ่นะว่ารอบนี้คือเราไม่คิดจะนอนบ้านบ้างหรอรู้สึกว่าถ้าเขาถามถึงขั้นนี้แสดงว่าเขาน่าจะเห็นว่าคุณคิมเข้ามาสืบอะไรบางอย่างในบ้านเนี่ยหลายครั้งแล้วรู้ด้วยนะว่ามันคือการสืบคุณผู้ชมรู้ด้วยว่าได้ความหรือเปล่าถ้าเขาถามแบบนี้มันเหมือนกับเขารับรู้แล้วเพียงแต่ว่ามันมีความแบบทีเล่นทีจริงผ่านสายตาของเขาลองไปสังเกตดูมันเป็นแบบนั้นจริงนะคุณผู้ชมสังเกตเห็นไหมและจุดที่2ครับคุณผู้ชมเป็นตอนที่เวกัสมากินชาบูด้วยนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็จะมีคุณคินมีพอชแล้วก็บริการคนอื่นมันเป็นลักษณะของปั่นเวกัสพยายามที่จะปั่นหลังจากที่รู้ว่าคินสนใจในตัวพอชนะครับเอาหมูไปให้พูดจานู่นนี่นั่นแล้วการปั่นมันเหมือนเริ่มแบบแรงขึ้นคุณหนูแทนคุณก็มาตรงจังหวะพอดีเลยแล้วเอาถาดมาฟาดปั๊บใครมันมากินข้าวด้วยกลับเลยนะเวกัสคือเขารู้เลยว่าเขาแบบชอบใครไม่ชอบใครมันเป็นการรับรู้ที่จะบอกว่าถ้าบ้าไม่น่าจะขนาดนี้ครับคุณผู้ชมแต่มาได้ถูกจังหวะจริงๆเลยนะแล้วข้อ3ครับคุณผู้ชมเป็นตอนที่เขาดูซีรีส์เขาชอบดูซีรีส์นะไอตอนที่เขาดูซีรีส์แล้วดูแบบวนไปซ้ำมาอาจจะมีการจำตัวละครผิดบ้างซึ่งถ้าบอกว่าบ้าไม่ปกติก็อาจจะใช่ครับแต่มันมาตอนไหนรู้ไหมตอนที่ว่าพอสเนี่ยเขาบอกว่าคุณหนูดูมากี่รอบแล้วจำสลับนู่นน่ะพอสก็เลยเอาหนังแบบเนี้ยไปให้คุณหนูแทนคุณดูครับเหมือนจะแกล้งแหละแต่คุณหนูแทนคุณเขารู้ว่าคือหนังรู้ว่าตอนที่คุณคินเขาเดินเข้ามาในห้องแล้วมีการโวยวายว่าเฮ้ยมึงเอาหนังอะไรพี่ชายกูดูตัวคุณหนูแทนคุณกลับบอกว่าก็หนังนี่ไงแหมทำอย่างนั้นไม่เคยดูมึงนี่นะทำอย่างนั้นไม่เคยดูเขารู้ด้วยนะว่ามันคือหนังเนี่ยแล้วตอนล่าสุดที่ดูหนังผีกันอยู่เขาก็ตั้งใจดูมันน่ากลัวนู่นนี่นั่นเขารับรู้นะแล้วพอชก็แบบโวยวายเพราะว่าตอนนั้นเข้าใจว่าตะวันตายแล้วกลัวผีนะก็โดนไล่ออกมาเลยเพราะว่าเสียงดังเหลือเกินรำคาญคุณหนูแทนคุณก็ไล่นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ดินเหมือนกันนะครับแล้วก็จุดสุดท้ายครับไอ้เรื่องตอนที่จะออกไปเที่ยวแหละตอนแรกก็มีการแบบชวนไปเที่ยวแต่ว่าคุณหนูแทนคุณก็ไม่อยากจะออกไปบอกว่ามึงไม่เคยโดนลักพาตัวมึงไม่รู้หรอกแหมจะมาบอกว่ารอบนี้มีมึงแต่ว่าตอนที่มึงออกงานครั้งแรกมึงก็โดนนักฆ่ากระทืบไม่ใช่เหรอแล้วจะไว้ใจได้ยังไงจนกระทั่งมีการออกไปเที่ยวนะครับหลังจากนั้นก็ออกไปอีกรู้สึกว่าคุณหนูแทนคุณเขารับรู้ทุกอย่างนี่เป็นตัวอย่างบางส่วนนะครับที่รู้สึกว่าคุณหนูแทนคุณเขาคิดวิเคราะห์แยกแยะได้กับสิ่งต่างที่มันเกิดขึ้นนี่ก็เลยมองว่าเขาเนี่ย
ถ้าเกิดมีบ้ากับแกล้งบ้าดินก็มองว่าเขาเนี่ยแกล้งบ้าจริงๆแหละครับคุณผู้ชมคือถ้าจะบอกว่าบ้ามันไม่น่าจะสิ่งที่เขาทำมันไม่น่าจะแบบถึงขนาดนั้นน่ะแต่ถ้ามองว่าอย่างที่บอกว่าถ้าเทียบกับคนปกติภายในบ้านในตระกูลหลักอ่ะเขาก็ดูมากกว่าคนปกติทั่วไปจริงๆครับซึ่งก็ต้องยอมรับว่าตัวของน้องต๋องธนายุทธที่ถ่ายทอดตัวละครคุณหนูแทนคุณออกมาก็ทำให้เชื่อได้ว่าเฮ้ยทำให้เราสงสัยได้ว่าเฮ้ยเขาบ้าจริงหรือเปล่าเขาแกล้งบ้าไหมเขาดูแบบโอเวอร์เหมือนโอเวอร์กว่าคนปกติทั่วไปดูมากดูล้นคืออันนี้ดินเชื่อในสิ่งที่น้องต๋องธนายุทธเขาถ่ายทอดตัวละครตัวนี้ออกมาก็ต้องชมเพราะว่ามันก็เป็นที่พูดถึงแล้วก็เป็นที่ถกเถียงกันจริงว่ามันตกลงยังไงกับตัวละครตัวนี้ก็เป็นที่จับตามองมากๆแต่ว่าถ้ามองในความเป็นตัวละครจริงนะพูดเฉพาะของความเป็นตัวละครน่ะมันก็มีหลายจุดที่ดินจริงๆแหละคุณผู้ชมมีจุดไหนที่มากกว่าดินนะหรือว่ามีจุดไหนที่มากกว่านี้ก็มาแสดงความเห็นคุยกันมาวิเคราะห์ร่วมกันเกี่ยวกับตัวละครคุณหนูแทนคุณนะครับก็ชวนติดตามครับตัวละครตัวนี้ว่าก็น่าจับตามองแต่ถ้าจะมองดูอย่างที่คุณคินเขาบอกนะครับถ้าจะคิดอย่างที่คุณคินเขาบอกว่าเฮ้ยแกล้งบ้าหรือเปล่าเพื่อที่จะไม่ต้องรับช่วงต่อของตระกูลมันก็มีน้ำหนักเหมือนกันนะเพราะว่าจริงๆแล้วคุณคินเองเนี่ยก็เป็นตัวสะท้อนได้ดีนะว่าณวันนี้ที่เขาอยู่ดูเขาก็ไม่ได้มีความสุขคือแบกรับความหวังของตระกูลแบกรับความหวังของพ่อภารกิจหน้าที่ต่างๆคนที่จะขึ้นมาอยู่ตรงนี้ได้ก็ต้องเป็นคนที่หนักแน่นเด็ดขาดแล้วก็ต้องรับภาระมีความเป็นผู้นำต่างๆได้มากพอรับแรงกดดันมีเรื่องของการฆ่ากันอีกซึ่งขนาดคุณคินยังลึกๆแล้วเขาก็ไม่ได้อยากและอาจจะแบบรับไม่ไหวด้วยแต่ว่ามันก็ด้วยที่ว่าเขาก็ต้องรับมันเป็นตระกูลของเขาที่จะต้องสืบต่อไปเพียงแต่ว่าถ้าเกิดเขาได้ขึ้นมาแล้วเขาจะบริหารจัดการมันยังไงต่อไปถ้าคุณหนูแทนคุณในตอนเด็กถูกลักพาตัวไปแล้วเป็นเหตุให้ถึงขั้นเปลี่ยนไปจริงนะก็ไม่น่าจะขนาดนี้หรือเปล่าหรือว่าการเปลี่ยนของเขาเนี่ยมันเป็นเพียงการสร้างเกราะกำบังขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นเหตุให้ไม่ต้องสืบทอดต่อเพราะเขาอาจจะรับไม่ไหวจริงในตอนเด็กมันอาจจะมีรายละเอียดอะไรมากกว่านี้อันนี้ก็ต้องดูในซีรีส์นะครับว่าเขาจะมีการขยี้ในส่วนนี้หรือไม่อย่างไรเราติดตามไปด้วยกันนะครับแต่เชื่อว่าถ้าเกิดคุณคินได้ขึ้นมาเป็นผู้นำจริงๆนะครับความรุนแรงหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันอาจจะลดน้อยลงไปด้วยความเป็นคุณคินเองที่เนื้อแท้ของเขาก็เป็นคนที่จิตใจดีครับติดตามไปด้วยกันนะครับกับ Kin Porsche The Series ทุกคืนวันเสาร์เวลา 5 ทุ่มตรงทางช่องวัน 31และคุณผู้ชมสามารถดูย้อนหลังทุกตอนนะครับแบบอันคัทก็จะดีมากๆเลยนะครับต้องสมัครสมาชิก VIP ดูได้ทางเว็บไซต์และแอปพลิเคชันของ iQIYI นะแต่ถ้าไม่ได้สมัครสมาชิก VIP นะคุณผู้ชมจะดูแบบเวอร์ชันที่ออกอากาศทางทีวีทางช่องวัน 31 ได้แต่ถ้าจะแบบอันคัทเต็มอิ่มจุใจก็ต้อง VIP ครับคุณผู้ชมและถ้าอยากฟังการสัมภาษณ์นักแสดงนะครับเบื้องหลังอะไรต่างๆเนี่ยคุณผู้ชมก็ติดตามได้ที่ YouTube ของค่ายผู้ผลิตก็คือ Beyond Cloud นะลองเซิร์ชลองค้นหากันดูมีเพลงเพราะๆให้ฟังด้วยและถ้าชอบการวิเคราะห์เจาะลึกซีรีส์วายนะครับคุณผู้ชมติดตามลินได้ที่ YouTube ช่อง Eddie on Air และ TikTok ช่องพัชราภพลขอบคุณที่มาติดตามรับชมนะครับมาแลกเปลี่ยนคุยกันมาวิเคราะห์ร่วมกันและติดตามซีรีส์ไปด้วยกันอย่าลืมนะครับคุณผู้ชมคิดว่าคุณหนูแทนคุณบ้าจริงหรือแกล้งบ้าและมีเหตุผลอะไรใต้คลิปนี้เลยนะครับแสดงความเห็นพิมพ์ได้เลยเดี๋ยวพบกันในคลิปหน้านะครับวันนี้นินไปแล้วสวัสดีครับ